สวัสดีครับ Channel ปอนรีวิวนะครับวันนี้เราจะมารีวิว Spinnaker Croft Mid Size เรือนี้กันนะครับแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยฝากเพื่อนๆกด Subscribe Channel ของเราก่อนเลยนะครับจะได้ติดตามคลิปรีวิวเราได้ทุกๆวันเลยนะฮะก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับว่า Spinnaker เรือนนี้ไม่ได้เป็นเรือนที่ผมซื้อมาเองนะฮะเป็นเรือนที่ทางแบรนด์ Spinnaker เนี่ยได้ทำการติดต่อมาทางช่องของเรานะครับแล้วก็ส่งรุ่นตัวที่แบบกำลังจะออกวางขายเนี่ยมาให้เรารีวิวก่อนนะครับซึ่งเขาก็มอบนาฬิกามาให้เลยนะฮะแล้วก็ให้ผมแบบเอามาใช้งานเต็มที่พูดรีวิวอะไรได้ตามปกติเหมือนทุกอย่างเลยนะครับดังนั้นเนี่ยรีวิวนี้มันก็จะเป็นการใช้งานจริงๆนะครับเหมือนกับรีวิวอื่นๆเลยนะฮะซึ่งจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับเริ่มจากสตอรี่ของรุ่นนี้ก่อนเลยนะครับคือรุ่น Croft Mid Size เนี่ยมันมีที่มาจากการที่ก่อนหน้านี้นะฮะSpinnaker เนี่ยมันจะมีรุ่นที่ชื่อว่า Croft เหมือนกันนะครับซึ่งหน้าตาก็จะประมาณนี้แหละนะครับแต่ว่าขนาดเนี่ยก็จะใหญ่กว่านี้นะฮะโดยที่พอทำรุ่น Mid Size ออกมาเนี่ยมันก็มีการย่อขนาดลงมาทำให้เข้ากับคนข้อมือเล็กๆได้ดีมากกว่านั่นเองนะครับซึ่งตอนที่เขาเปิดตัวเนี่ยเปิดตัวมาด้วยกันถึง4รุ่นนะฮะแล้วผมก็ลองดูนะฮะว่าถูกใจเรือนไหนสุดท้ายก็เลยจิ้มสีนี้มานะครับโดยที่มาดูที่ดีเทลหน้าปัดกันก่อนนะฮะตัวหน้าปัดเนี่ยเราจะเห็นว่ามันเป็น texture สีดำๆนะครับคือถ้าเกิดมองจากระยะไกลๆนะฮะเราอาจจะไม่ทันสังเกตนะว่ามันจะมีความขรุขระประมาณนึงนะฮะแต่ถ้าเกิดซูมไปใกล้ๆหน่อยนะครับมันนั่งเพ่งนิดนึงเนี่ยจะเห็นเลยว่าผิวเนี่ยมาแนวแบบเป็นคอนกรีตนะฮะก็ดูแบบลุยๆดีนะครับแต่จุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ไม่ค่อยเข้ากับนาฬิกาที่หน้าตาลุยอย่างแรงนะฮะก็คือไอ้ตัวไซคลอปด้านขวาเนี่ยหรือว่าตัวขยายช่องวันที่นะครับคือนาฬิกาแบบหน้ามันลุยมากอ่ะมันดูดุดันสุดๆนะฮะแต่การให้ช่องขยายวันที่กลมๆมาแบบนี้มันดูแบบเหมือนขัดแย้งกันรุนแรงพอสมควรนะฮะผมจะคุ้นเคยกับการที่มันมีไซคลอปกลมๆน่ารักแบบนี้ในนาฬิกาตระกูลคลาสสิกหรือว่าทางเดรสอะไรแบบนี้มากกว่านะครับส่วนมาร์เกอร์เนี่ยก็ให้มาเป็นสไตล์ดำน้ำนะครับมีวงกลมมีสี่เหลี่ยมปนกันไปนะฮะก็ถือว่าโอเคนะแล้วก็ตัวมาร์เกอร์เนี่ยมีลูมซูเปอร์ลูมิโนวามาให้ด้วยนะครับเวลาเข้าที่มืดนี่สว่างวาบขึ้นมาแบบอลังการเหมือนกันนะฮะลูมประมาณนี้สเปคการกันน้ำเนี่ยมีเขียนบอกไว้ว่า150 เมตรนะครับแล้วก็กระจกเนี่ยทำมาจากแซฟไฟร์คริสตัลนะฮะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตัดแสงได้ดีเหมือนกันนะครับแต่อันเนี้ยในตอนที่ถ่ายนะฮะแดดแบบมันแรงมากเลยนะครับเราก็จะเห็นว่ามันจะมีฝ้าสะท้อนมาค่อนข้างจะเยอะหน่อยนะฮะแต่ในความเป็นจริงในสภาพแวดล้อมจริงๆนะฮะก็ถือว่าตัดได้เคลียร์ใช้ได้เลยนะฮะแล้วก็เวลาหมุนๆไปเนี่ยเราจะเห็นเหลือบแบบริ้วๆสะท้อนมาแบบเป็นระยะด้วยนะครับอันนี้มันเป็นพวก AR coating หรือว่าสารเคลือบที่เอาไว้ตัดแสงสะท้อนนั่นเองนะฮะกระจกก็ไม่ได้โดมอะไรนะครับแต่ว่ามีความยื่นขึ้นมาประมาณนึงนะฮะเป็นการยื่นขึ้นมาแบบแบนๆเลยแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ผมว่าจะมีคนแบบชอบก็ชอบไปเลยอ่ะแต่ถ้าเกิดไม่ชอบก็คือจะแบบไม่ได้เลยนะฮะก็คือขอบเบเซลที่มันมีความเอียงแบบนี้นะครับคือปกติแล้วเนี่ยเราจะคุ้นเคยกับขอบเบเซลเนี่ยที่มันแบบแฟลตๆตรงๆใช่ไหมฮะแต่ตัวนี้ต้องบอกว่าถ้าเรามองจากด้านข้างนะฮะเราจะเห็นความโดมความโค้งของรูปทรงนาฬิกาแบบมากๆเลยอะคือทรงของเคสเนี่ยมันมีความโค้งมีความแบบเอียงสโลปแบบนี้อยู่แล้วนะฮะแล้วยิ่งพอก็ทำขอบเบเซลอะให้มันโค้งเข้ากับตัวเคสแบบนี้อีกนะฮะเวลาเรามองจากด้านบนน่ะมันจะเหมือนเป็นวัตถุทรงกลมนะฮะมันจะเป็นทรงที่แบบแปลกตามากเลยซึ่งถ้าเกิดเขาให้กระจกมันเป็นแบบโดมด้วยนะผมว่ามันจะยิ่งกลมจนรู้สึกว่าประหลาดไปเลยนะครับอันนี้ก็ยังดีนะที่มีกระจกมาเบรกอยู่บ้างนะฮะไม่ให้มันกลมเกินซึ่งเวลาเราจับขอบเบเซลแบบนี้นะครับผมจะไม่ค่อยชินเท่าไหร่อ่ะที่แบบขอบมันเอียงมามากขนาดนี้นะซึ่งเอาจริงๆนะถ้าเกิดถามผมนะฮะผมอาจจะชอบนาฬิกาที่ขอบเบเซลอ่ะมันตัดมาตรงๆมากกว่านะครับผมก็ไม่ได้ถูกชะตานาฬิกาที่ขอบมันมาเอียงๆแบบนี้มากนะฮะอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบมันไปเลยนะครับซึ่งขอบเบเซลเนี่ยลักษณะการหมุนนะถือว่าแน่นหนามากนะฮะคือแบบแข็งแรงดูแบบหมุนแบบหนักๆเลยอ่ะซึ่งอันนี้ผมแอบรู้สึกว่ามันหมุนยากไปนิดนึงนะฮะคือด้วยความที่ลักษณะของตัวเคสเนี่ยมันมีความยื่นออกมาจากขอบเบเซลนะฮะเพื่อนๆลองดูนะด้านข้างนะฮะจะเห็นว่าขอบเบเซลเนี่ยมันจะแบบไม่ได้ยื่นออกมาเยอะมากอ่ะและพอหยักมันเล็กแบบนี้ทำให้จังหวะการจับนะฮะถ้าเกิดเราจับจากด้านข้างแบบนี้นะมันจะเหมือนแบบไม่ค่อยโดนขอบเบเซลเท่าไหร่อ่ะทำให้เวลาหมุนเนี่ยมันจะหมุนได้แบบทีละนิดแบบนี้นะฮะมันจะไม่สามารถหมุนได้แบบยาวๆแบบกวาดทีละเยอะๆอะไรแบบนี้นะครับซึ่งอันนี้ถือว่าอาจจะใช้งานยากสักหน่อยนะฮะแต่ก็แน่นอนว่าถ้าเกิดเราไปดำน้ำจริงๆนะแล้วเรามีถุงมืออะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะหมุนได้ง่ายกว่านี้นิดนึงนะฮะส่วนตัวฟังก์ชันการทำงานนะครับเม็ดมะยมเนี่ยเป็นสกรูดาวคราวนะครับหมุนออกมาเสร็จปั๊บเนี่ยหมุนย้อนขึ้นไปเพื่อขึ้นลานด้วยมือได้เลยนะครับดึงออกมาทีนึงเนี่ยเป็นการหมุนตั้งวันที่ช่องตรงนี้ดึงออกมาทีนึงเนี่ยก็เป็นการหมุนตั้งเวลานะฮะจริงๆช่องวันที่เนี่ยเป็นการขยายที่แบบใหญ่โตอลังการมากนะคือถ้าเกิดเพื่อนๆลองดูไซส์จริงของช่องวันที่นะมันแบบค่อนข้างจะเล็กเลยนะครับแต่ไซคลอปเนี่ยเอาจริงๆถ้าเกิดมองในแง่ของประโยชน์อ่ะมันก็มีประโยชน์ดีเหมือนกันนะมันขยายออกมาแบบชัดเจนมากๆเลยนะฮะติดแค่ดีไซน์ดูแบบกลมๆแปลกๆไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่เท่านั้นเองนะครับส่วนของเคสไซส์เนี่ยตามสเปคเลยนะฮะออกมา40มิลเป๊ะเลยความหนาเนี่ยอาจจะดูหนาซะหน่อยนะครับ13.5 มิลส่วนลักทูลักเนี่ยไม่ได้เยอะเลย47.2 มิลเท่านั้นนะครับการขัดเงาการผลิตตัวเคสเนี่ยทำได้ดีอยู่แล้วนะฮะคือจริงๆ Spinnaker เนี่ยต้องบอกว่าเป็นแบรนด์ที่ผมค่อนข้างจะชื่นชอบอยู่แล้วนะเพราะว่าคุณภาพการผลิตเนี่ยมันก็ทำออกมาดีมากอ่ะ
การขัดเงาการลบเหลี่ยมมุมเนี่ยหลายๆเรือนทำมาได้แบบดีเกินคาดสุดๆเลยด้วยนะครับส่วนฝาหลังก็ปิดทึบมาแบบนี้นะฮะแล้วก็จะสังเกตเลยนะว่าทรงฝาหลังเนี่ยจะมีความโดมขึ้นมานะฮะมีความนูนแบบเยอะมากนะครับอันนี้แหละเป็นส่วนที่ทำให้นาฬิกาเนี่ยมันมีความหนาส่วนของสายเนี่ยคุณภาพโอเคมากนะฮะA-Link เนี่ยให้มาเป็น Solid A-Link ด้วยนะครับแต่จะสังเกตอย่างหนึ่งนะฮะตรงที่ A-Link เนี่ยมันมีความแบบเนียนเป็นชิ้นเดียวกับตัวลักเลยอ่ะซึ่งพอมันแบบไม่ได้เล่นสเต็ปแบบดรอปลงไปนิดนึงหรือว่ามีการเล่นระดับให้มันต่างกับลักนิดนึงอ่ะมันจะดูลักแบบตันๆดูเป็นก้อนมากๆนะฮะแล้วยิ่งทรงของเรือนนี้นะมันมากลมมามนมากๆนะครับทำให้เรามองจากด้านข้างเนี่ยเราจะเห็นว่ามันแบบเหมือนเป็นเนื้อก้อนเดียวกันกับตัวลักเลยนะตัว A-Link เนี่ยแล้วก็โค้งลงมาเป็นสายนะฮะซึ่งอันนี้มันก็ถือว่าได้ความแข็งแรงนะฮะแต่ถ้าเกิดผมเลือกได้นะผมอยากให้มันมีสเต็ปนิดนึงเหมือนกับพวก Rolex อะไรแบบนี้นะครับสายก็คุณภาพดีมากนะฮะ Spinnaker นี่ทำสายดีอยู่แล้วนะทุกรุ่นเลยอันนี้คือแบบลองสัมผัสดูได้นะครับใครที่เคยใช้ Spinnaker จะรู้เลยนะว่าแบบคุณภาพสแตนเลสต่างๆนานาเนี่ยทำออกมาดีสุดๆนะฮะบัคเกิลก็ค่อนข้างจะแน่นหนาเลยนะฮะไมโครแอดจัสมีให้3รูแล้วก็เขามีระบบการขยายสายแบบนี้ด้วยนะครับก็คือใครที่เอาไปดำน้ำจริงจังนะฮะก็สามารถปรับให้สายยาวขึ้นได้นะครับแต่ถ้าว่านาฬิกาเรือนนี้นะครับดันมีปัญหาหนึ่งจนได้นะฮะนั่นก็คือความยาวของสายเนี่ยมันยาวเกินผมไปแบบนิดเดียวอ่ะคือข้อมือ 5.5 นิ้วหรือว่า14 เซนของผมนะฮะผมตัดสายครบทุกข้อแล้วนะครับแล้วก็ขยับไมโครแอดจัสเนี่ยมาไว้ด้านในสุดแล้วนะฮะมันจะมีความหลวมแบบประมาณนึงอ่ะคือถ้าเกิดขยับไม่ได้อีกสัก1รูไมโครแอดจัสหรือว่าตัดข้อไปได้ประมาณสักครึ่งข้อนะครับมันจะพอดีข้อมือผมแบบเป๊ะๆเลยนะฮะดังนั้นเนี่ยคนที่จะใส่เรือนนี้ได้เนี่ยผมแนะนำว่าเป็นสักประมาณ 5.75 นิ้วหรือว่าประมาณ6นิ้วเป็นต้นไปจะดีกว่านะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งเลยที่เวลาขึ้นข้อนะครับแล้วแบบจะรู้สึกได้ทันทีเลยนะฮะคือความโค้งแล้วก็ความรัดกับข้อมือนะครับเพื่อนๆสังเกตดูนะฮะนาฬิกาเรือนนี้ทรงมันจะแบบมีความโค้งนะฮะมีความแบบมนลงมานะแล้วก็ตัวลักเนี่ยจะเห็นว่าโค้งแบบหนักหนามากนะครับทำให้เวลาอยู่บนข้อมือเนี่ยมันจะแบบแทบไม่เห็นช่องว่างระหว่างตัวเคสกับตัวข้อมือเราเลยนะฮะซึ่งอันเนี้ยเวลามองจากด้านบนเนี่ยมันก็จะเห็นเหมือนกันว่ามันเป็นนาฬิกาที่ใหญ่แต่ว่ามันโอบกระชับกับข้อมือเราได้ดีมากๆเรือนนึงเลยนะครับอันนี้เป็นอะไรที่ชอบมากเลยนะฮะและยิ่งขอบเบเซลที่มันมีความเอียงแบบนี้นะครับถ้าเกิดเรามองจากด้านบนน่ะมันก็จะยิ่งเห็นความทรงกลมของนาฬิกาได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบกันเลยนะฮะอย่างที่บอกไปนะใครที่ชอบแนวนี้ก็จะชอบมากๆไปเลยนะฮะส่วนสีสันเนี่ยก็เป็นสีสไตล์เป๊ปซี่อยู่แล้วนะครับซึ่งก็ถือว่าโอเคนะนาฬิกาหลายๆเรือนหลายๆแบรนด์ก็ใช้สีนี้กันนะครับภาพรวมก็ถือว่าโอเคมากเลยนะฮะเรือนนี้ใครที่ชื่นชอบนาฬิกาทรงกลมๆแบบอ้วนๆแบบนี้นะฮะดูสมบุกสมบันหน่อยแต่ขนาดเคสไซส์เนี่ยไม่ได้ใหญ่เกินไปเรือนนี้ก็เป็นหนึ่งในช้อยที่โอเคเหมือนกันนะครับซึ่งในวันที่รีวิวนี้ออนเนี่ยก็เชื่อว่าน่าจะเริ่มมีการวางขายแล้วนะครับราคาป้ายเนี่ยอยู่ที่350 เหรียญนะฮะคูณเป็นเงินไทยรวมภาษีนำเข้าแล้วเนี่ยก็ตีอยู่ที่ประมาณ 13,000 กว่าบาทใครที่สนใจก็ลองไปศึกษาในเว็บไซต์ของเขาแล้วก็ลองสั่งกันมาดูได้นะครับสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ